ดีที่เรียกว่ารักคุณจะรับสักทีไหมครับมีแต่คุณที่จะได้รับ24 ชั่วโมงไม่เคยจะพักไม่ต้องให้ผมสักอย่างคุณก็ได้ไปทางใจลองพิจารณาเปิดโอกาสให้กันเถอะ